สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาดูสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะแต่มี2 ตัวมาดูกันเลยตัวแรกเลยเห็นมันก็ยืนโดอยู่แล้วสวัสดีครับผมคือเจแปนอันนี้เป็นเจแปนไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียแล้วเจแปนแนะนำตัวสวัสดีค่ะหนูคือเจแปนไม่รู้สวัสดีฮะผมคือเจแปนเมสซี่อะเมื่อกี้อยู่ไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่ง What อยู่แถวนี้ปะอยู่ไหนอ่ะนั่นไงสวัสดีเราคือแมสซี่สวัสดีเราคือแมสซี่สวัสดีเราคือแมสซี่อันนี้คือแมสซี่นะคะอย่าโดดนะเจแปนหยุดสวัสดีเราคือแมสซี่สวัสดีฉันชื่อแมสซี่และนี่เพื่อนของเขานี่คือเจแปนเมียวเนี่ยนี่ก็เมียวน้องเมียววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพอมาดูสัตว์แค่2 ตัวนี่ทำคู่แล้วเหรอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วคราวหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะเฮ้ยกด